สังสารวัฏคู่ขนานทฤษฎีฟิสิกส์แห่งกรรมฟิสิกส์ควอนตัมสอนให้เรารู้ว่าความจริงที่เรามองเห็นอาจไม่ใช่ความจริงเพียงหนึ่งเดียวในขณะที่คุณกำลังหายใจอยู่ในจักรวาลนี้อาจมีตัวคุณอีกนับไม่ถ้วนกำลังใช้ชีวิตอยู่ในจักรวาลคู่ขนานเราเรียกสิ่งนั้นว่าพหุภพหรือมัลติเวิร์สทฤษฎีที่ฟังดูล้ำยุคและท้าทายกรอบความเข้าใจของมนุษยชาติแต่หากผมจะบอกคุณว่าแนวคิดของโลกคู่ขนานที่ซ้อนทับกันอยู่ไม่ใช่เรื่องใหม่ที่วิทยาศาสตร์เพิ่งค้นพบแต่มันคือสิ่งที่ดินแดนตะวันออกรู้จักกันมานานกว่า 2,000 ปีในชื่อของ31ภพภูมิสวรรค์นรกหรือโลกหลังความตายไม่ใช่สถานที่ไกลโพ้นที่รอคอยเราอยู่เมื่อหมดลมหายใจแต่มันคือมิติที่กำลังซ้อนทับดำเนินไปพร้อมกับเราและแทรกซึมอยู่ในทุกอนูของอากาศสิ่งเร้นลับเหล่านั้นอยู่ตรงนั้นร่วมกับคุณเพียงแต่พวกเขาสั่นสะเทือนด้วยคลื่นความถี่ที่คุณมองไม่เห็นและสิ่งที่ทำหน้าที่เป็นเสมือนแรงโน้มถ่วงที่คอยดึงดูดวิญญาณคุมคลุมสมดุลของการเกิดและตายและผูกมัดทุกมิติเข้าไว้ด้วยกันไม่ใช่สสารมืดทางฟิสิกส์แต่มันคือพลังงานแห่งการกระทำที่ทรงอานุภาพที่สุดในจักรวาลสิ่งที่เรียกว่ากรรมเตรียมตัวเปิดมุมมองใหม่เมื่อความเชื่อถูกอธิบายด้วยสมการและแรงอาฆาตคือวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้คุณพร้อมที่จะมองข้ามม่านกำแพงแห่งความจริงแล้วหรือยัง EP 1 สังสารวัฏ31รหัสลับแห่งมิติคู่ขนานลองมองไปรอบๆตัวคุณครับผนังห้องหน้าจอโทรศัพท์หรือแม้กระทั่งอากาศที่คุณกำลังหายใจเราถูกสอนมาตลอดว่านี่คือความจริงเพียงหนึ่งเดียวนี่คือเอกภพของเราแต่ในมุมมองของคติความเชื่อโบราณที่สืบทอดกันมาความจริงตรงหน้าคุณเป็นเพียงภาพลวงตาบางๆที่ฉาบไว้เหนือโครงสร้างที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นมากนักวันนี้เราจะมากระเทาะเปลือกของความจริงและเจาะลึกเข้าไปในโครงสร้างของระบบที่เรียกว่าสังสารวัฏหรือที่เรียกในภาษาสมัยใหม่ได้ว่า The 31 Dimensions 31 รหัสลับแห่งมิติคู่ขนานเมื่อพูดถึง31ภพภูมิหลายคนมักจินตนาการถึงแผนที่ในแนวตั้งสวรรค์อยู่บนฟ้านรกอยู่ใต้ดินแต่นั่นเป็นเพียงการอธิบายเชิงสัญลักษณ์ให้เข้าใจง่ายครับแท้จริงแล้วหากเรานำแนวคิดทางวิทยาศาสตร์เรื่องคลื่นความถี่ frequency มาจับโลกทั้ง31มิติไม่ได้อยู่ข้างบนหรือข้างล่างแต่มันกำลังซ้อนทับกันอยู่ในพื้นที่เดียวกับเราในวินาทีนี้เลยครับผ่าโครงสร้าง31มิติระบบนิเวศของจักรวาลนี้ถูกแบ่งออกเป็น3โซนหลักๆหรือที่เรียกว่าไตรภูมิตามระดับความละเอียดของพลังงานโซนที่1คือกามภพหรือโลกแห่งความอยากโซนนี้มีทั้งหมด11มิตินี่คือมิติที่สั่นสะเทือนด้วยคลื่นความถี่ต่ำสุดและหนาแน่นที่สุดมันเต็มไปด้วยกิเลสความรักความโลภความโกรธและความหลงมิติที่เรายืนอยู่นี้หรือมนุษยภูมิก็จัดอยู่ในโซนนี้ครับแต่ภายใต้ความถี่ที่มนุษย์จับได้ยังมีมิติที่มืดมิดกว่าซ้อนทับอยู่ใต้จมูกเรานั่นคืออบายภูมิมิติของสิ่งมีชีวิตที่ถูกพันธนาการด้วยความทุกข์พวกเขาอยู่ที่นี่ร่วมกับเราแต่เพราะคลื่นความถี่ของจิตและกายหยาบของเราไม่ตรงกับพวกเขาเราจึงมองไม่เห็นพวกเขาในทางกลับกันเหนือขึ้นไปเล็กน้อยก็มีมิติของเทวดาหรือพลังงานที่สว่างกว่าซ้อนทับอยู่เช่นเดียวกันส่วนที่2คือรูปภพมีทั้งหมด16มิตินี่คือดินแดนของดวงจิตที่ถูกยกระดับผ่านความสงบในมิตินี้สสารพายภาพอย่างเลือดเนื้อไม่มีความจำเป็นอีกต่อไปสิ่งมีชีวิตในมิตินี้คือตัวตนแห่งแสงและพลังงานบริสุทธิ์และโซนสูงสุดโซนที่3อรูปภพมี4มิตินี่คือขีดสุดของโลกคู่ขนานที่ยากจะจินตนาการมิติที่ปราศจากสสารไร้รูปไร้แสงไร้เสียงมีเพียงดวงจิตและข้อมูลล้วนๆที่ลอยล่องอยู่ในความว่างเปล่าอันเป็นนิรันดร์รอยปริแยกของความจริง The Dimensional Rift คำถามที่น่าสนใจก็คือในเมื่อมิติเหล่านี้ทำงานอยู่บนคลื่นความถี่ที่ต่างกัน
แล้วทำไมในหน้าประวัติศาสตร์มนุษย์ถึงมีบันทึกเรื่องราวของวิญญาณหรือสิ่งลี้ลับอยู่แทบทุกวัฒนธรรมสิ่งเหล่านั้นหลุดข้ามขอบเขตมาได้อย่างไรคำตอบอาจซ่อนอยู่ในตัวเราเองครับเมื่อสภาวะทางร่างกายและจิตใจของมนุษย์เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันเช่นในช่วงกึ่งหลับกึ่งตื่นสภาวะเฉียดตายหรือความกลัวสุดขีดคลื่นสมองและคลื่นความถี่ในตัวเราจะเกิดการแกว่งตัวและนั่นคือวินาทีที่ปรากฏการแทรกสอดทางมิติเกิดขึ้นลองนึกถึงประสบการณ์ไกลตัวอาการขยับตัวไม่ได้ขณะหลับหรือที่คนไทยเรียกว่าผีอำกลิ่นธูปหรือกลิ่นดอกไม้ป่าที่ลอยมาตามลมในสถานที่ปิดอุณหภูมิในห้องที่ลดฮวบลงอย่างไม่มีสาเหตุหรือแม้แต่ความรู้สึกเย็นวาบที่หลังคอเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองคุณอยู่จากมุมมืดปรากฏการณ์เหล่านี้ไม่ใช่เรื่องของภาพหลอนแต่มันคือช่วงเวลาสั้นๆที่จูนเนอร์ความถี่ในสมองของคุณบังเอิญไปหมุนตรงกับคลื่นความถี่ของมิติอื่นมิติที่ซ้อนทับอยู่ตรงหน้าคุณมาตลอดพวกเขาไม่ได้เดินทะลุกำแพงมาจากที่ไหนพวกเขาไม่ได้ลอยลงมาจากฟ้าพวกเขาแค่ยืนอยู่ในจุดเดียวกันกับคุณกฎแห่งการผูกมัดโครงสร้าง31มิติเหล่านี้ไม่ได้ตั้งอยู่เฉยๆแยกขาดจากกันแต่มันคือฟันเฟืองขนาดมหึมาที่หมุนวนเป็นระบบนิเวศแห่งจิตวิญญาณคำถามคืออะไรคือพลังงานที่ทำให้ฟันเฟืองเหล่านี้ขับเคลื่อนอะไรคือแรงโน้มถ่วงที่คอยดึงให้จิตวิญญาณดวงหนึ่งต้องตกลงไปในมิติที่มืดมนหรือผลักดันให้ลอยขึ้นสู่มิติที่สว่างไสวไม่ใช่โชคชะตาไม่ใช่ความบังเอิญแต่มันคือรหัสผ่านที่เราทุกคนเป็นคนเขียนขึ้นมาเองในทุกๆวินาทีของการใช้ชีวิตรหัสผ่านที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาลสิ่งที่เรียกว่ากรรมในตอนหน้าเราจะมาถอดรหัสสมการของพลังงานลึกลับนี้กฎแห่งกรรมทำงานอย่างไรในโลกคู่ขนานและมันสร้างสายใยที่ดึงดูดวิญญาณข้ามมิติมาหากันได้อย่างไรพบกันใน EP ต่อไปครับครับเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ขอบคุณครับ